ฟอกใน EP ล่าสุดครับวันนี้เรียกได้ว่าได้กันอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะต่อจาก EP ก่อนนะครับก็คือ X เผิง G6 Minor Change นะฮะวันนี้มาพร้อมกับรุ่น All-wheel drive performance ครับจากคลิปก่อนนะครับเป็นรุ่น Long Range Rear Wheel Drive นั่นเองคันสีม่วงนะครับเป็นม่วงนั่นแหละเรียกว่ามันม่วงแหละสีสวยๆนะฮะคันนี้มาพร้อมกับสีนะครับที่ไม่มีทางเลือกอื่นถ้าคุณจะเล่นตัว All-wheel drive performance นั่นก็คือถูกบังคับให้เล่นเป็นสีดำสนิททั้งคันครับในเวอร์ชัน Black Edition นั่นเองราคาจ่ายแพงกว่ารุ่นนะครับ Standard อยู่ประมาณอีก 140,000 บาทครับเป็น 1,489,000 บาทครับก็เรียกว่าอัปเกรดขึ้นมาได้2มอเตอร์เรียกว่าอย่างนั้นเลยนะฮะก็ว่าความแรงก็2เท่านะครับก็เรียกว่าอัปเกรดขึ้นมาไม่แพงแต่วันนี้จะไฟเอาให้ดูนะครับว่าการอัปเกรดขึ้นมาที่ไม่แพงเนี่ยเขาให้อะไรมาคุ้มค่าแล้วก็สมกับคำว่าเป็นรถนะครับ High Performance ของ X เผิงหรือไม่เดี๋ยววันนี้ผมจัดให้ครับแล้วเหมือนเช่นเคยครับก่อนสนุกกันนะครับไปพบกับสปอนเซอร์ของเราก่อนนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหานะครับฟิล์มกรองแสงคุณภาพยอดเยี่ยมนะครับวันนี้ผมขอแนะนำครับ XPEL XR Plus ครับเรียกว่าเป็นฟิล์มแฟลกชิพของแบรนด์ XPEL จากประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยคุณสมบัตินะครับกำลังสี UV ได้ถึง 99% สะท้อนแสงอินฟราเรดได้ถึง 96% ติดตั้งไปแล้วเนี่ยเย็นเฉียบหลายคนที่อยากได้ฟิล์มกรองแสงแบบดุเข้มดำแบบนี้แต่ยังให้ภาพคมชัดสูงกันร้อนต้อง XPEL XR Plus รุ่นนี้นะครับกับราคาที่บอกได้เลยว่าทำแคมเปญโปรโมชั่นแล้วเนี่ยดีที่สุดแล้วครับในบรรดาฟิล์มที่มีนะครับคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกันวันนี้นะครับบอกได้เลยนะครับตัดสินใจมารับเลยนะครับกับฟิล์มยอดเยี่ยมนี้ที่ XPEL Auto Skin รามอินทราครับเรียกว่าเป็น EP ต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ2รุ่นนี้นะครับอัปเกรดขึ้นมากับเงิน 140,000 บาทคันนี้มาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์คู่นะครับที่ให้แรงม้ารวมนะครับอยู่ที่486แรงม้านะครับส่วนแรงบิดอยู่ที่660นิวตันเมตรเกียร์ซิงเกิลสปีดขับเคลื่อน4ล้อแบบ all wheel drive นะครับแค่นี้เองนอกนั้นเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วก็แตกต่างกันในเรื่องของ performance นั่นก็คืออัตราเร่งครับส่วน1ล้อเนี่ย 4.13 วินาทีนะครับท็อปสปีดน่าจะไปจบที่เท่ากันอยู่ที่202กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตนะครับเป็น LFP นะก็ความจุเท่ากันเป๊ะครับ 80.8 กิโลวัตต์อาวร์แต่พอมาเป็นคัน performance คันนี้แรงจัดเนี่ยและ range ก็จะลดลงครับจากเดิมที่เคลมไว้600กิโลเมตร NEDC จะเหลืออยู่575กิโลเมตร NEDC ครับประมาณนี้เองไม่มีอะไรต่างส่วนชาร์จไวก็ยังคงแพลตฟอร์มเดิมครับแบต800โวลต์นะครับก็จะชาร์จไวถึง451กิโลวัตต์10-80% นะครับก็มาท่องตามสเปคชีทนี่แหละก็อยู่ประมาณ12นาทีซึ่ง Amazing มากแล้วถ้าคนที่ดูคลิปผมไปแล้วนะครับในตัว Long Range Rear Wheel Drive คุณจะเห็นเลยว่ามันจะเค็มเท่าไหร่ก็เหอะเอาง่ายๆจาก 56% ผมชาร์จเต็มถึง 100% นะครับใน Fast Charger นะครับ DC โอ้โหรอเพียง21นาทีเท่านั้นโคตรว้าวสุดๆอะบอกได้เลยว่าชาร์จเร็วจริงไม่ต้องเทียบอะไรกันเยอะเข้าใจครับว่ามันมีหลายปัจจัยว่ารถคันนี้ถ้าจะไปเทียบกับ IM6 หรือจะเป็นเทียบกับZeekr 7X นะครับซึ่งก็ชาร์จไวกัน3ตัวนี้ก็เรียกว่าไวที่สุดในตลาดแล้วเรียกว่าพอๆกันไล่ๆกันแหละนะฮะเพราะว่า2คันนั้นเราต้องยอมนิดนึงเพราะว่าแบตเขาใหญ่กว่าเข้าใจครับมันมีปัจจัยเรื่องอื่นที่มาเกี่ยวข้องด้วยแต่ถ้าไม่ต้องนับอะไรมาก451กิโลวัตต์ของคันนี้ที่ทำได้นะครับ Max DC เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าแม่งสุดๆจริงเร็วมากแล้วแหละ21นาทีเองไปชาร์จมาแล้วกับมือแป๊บเดียว แค่ลงไปครับไปเข้าห้องน้ำเดินไปเซเว่นไปเลือกของในเซเว่นสับสนเล็กน้อยพอจะเดินออกมาก็เกือบเต็มแล้วอ่ะ10 กว่านาทีผมเดินออกมาก็ตกใจแล้วโอเคประมาณนี้ครับก็เรียกได้ว่ามันเป็นรถที่ยอมรับครับว่าเทคโนโลยี800โวลต์ของเขาเนี่ยเห็นผลจริงไม่ใช่แค่เรื่องประหยัดไฟนะเรื่องชาร์จไวในกรณีคุณไปเที่ยวไกลๆอยากจะหาหัวชาร์จ DC ที่มันเป็นแบบ Super Charger Station เนี่ยมันก็ชาร์จไวจริงๆของดีจริงครับแล้วก็เท่าที่เคยเทสมานะครับในตัว Long Range Rear Wheel Drive เนี่ยประหยัดไฟใช้ได้เลยนะฮะอย่างคันนี้เนี่ยตอนนี้เราขับกันมาเนี่ยก็ประมาณกินไฟอยู่20กิโลวัตต์อาวร์เองต่อ100กิโลเมตรนะฮะถือว่าประหยัดใช้ได้เลยว้าวนะผมก็มองว่ามันเป็นรถที่ไม่ได้กินไฟดุเลยทั้งที่เป็นรถ performance ในกรณีปกติแบบนี้ผมก็เชื่อว่ามันไม่ได้มีตัวไดอะแกรมให้ดูนะครับว่ามันจะกลายเป็นขับทั่วไปแล้วจะกลายเป็นแต่มอเตอร์หลังทำงานหรือเปล่าแต่คาดว่าเชื่อว่าอย่างนั้นแต่มันไม่มีไดอะแกรมให้ดูก็คาดว่าประมาณนั้นแหละครับในกรณีที่คลิกดาวน์เท่านั้นเองเราถึงจะสัมผัสนะครับแรงม้ารวมของเขานะครับขึ้นมาเป็น486แรงม้านั่นเองโอเคก็ประมาณนี้ผมคิดว่าถามว่าโดยรวมแล้วนะฮะการอัปเกรดขึ้นมา 140,000 บาทนั่นคืออะไรเหมือนคุณซื้อมอเตอร์เพิ่มอีกนะครับอีกชุดหนึ่งอ่ะเพื่อเพิ่มความแรงเขาสูงสุด
เจ้าตัวนี้เท่านั้นเองนอกนั้นมันจะเหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในในเรื่องของการตกแต่งภายในออปชันที่ได้สิ่งที่ได้อะไรต่างๆนะฮะก็จะเหมือนกันหมดยกเว้นแค่คันนี้เป็นเวอร์ชัน Black Edition แล้วคุณเลือกสีไม่ได้ก็จะเป็นสีดำล้วนดำเขาเรียกว่าดำถึงกระดูกดำดำแม้กระทั่งล้อแม็กดำแม้กระทั่งคาลิปเปอร์เบรกก็ไปพ่นสีดำแต่คาลิปเปอร์เบรกผมเช็คดูแล้วนะเหมือนกันหมดเลยนะฮะแล้วหลายคนคงถามว่าพอเป็นตัวperformance แบบนี้ช่วงล่างเนี่ยอัปเกรดหรือเปล่าเป็นช่วงล่างถุงลมหรือเปล่าหรือว่าอะไรไงเช็คมาแล้วครับช่วงล่างเหมือนกันเป๊ะเลยซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่แปลกนิดนึงว่าเป็นรถนะครับตัว performance แต่ช่วงล่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าความหนืดช็อคอัพแล้วก็ค่า K spring เนี่ยกับเซตมาเท่ากับตัวlong range rear wheel drive เลยซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวไฟล์เอาให้ดูนะครับว่าพอเราขับเร็วๆแล้วเนี่ยมันเอาอยู่หรือเปล่าเพราะว่ามันแรงเป็น2เท่านะแล้วเบรกเนี่ยก็เท่ากันนะครับหน้า2พอร์ตนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของจานเบรกก็เท่ากันนะความหนาของดิสเบรกผมเช็คดูแล้วที่โชว์รูมนะดูแล้วเท่ากันหมดเลยก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการแค่อัปเกรดแค่เอามอเตอร์มายัดไปอีกตัวหนึ่งแค่นั้นเองมันเล่นกันง่ายๆอย่างนี้เลยแต่พื้นฐานถ้าให้พูดกันตรงๆเลยที่ขับตัวลองเลนรีวิวไดรฟ์มาแล้วอะช่วงล่างเขาเซ็ตมาดีจริงๆอันนี้ยอมรับว่าช่วงล่างโอ้โหผมว่ามันเหลือๆกับแรงม้า280กว่าม้านั่นน่ะผมว่ามันเหลือๆเลยก็เป็นช่วงล่างที่น่าจะพอเพียงกับเจ้าคันนี้หรือเปล่าที่แรงเป็น2เท่าเดี๋ยวไฟล์เอาให้ดูประมาณว่าจะเรียกว่า5นาทีแล้วหรือเปล่าจริงๆแล้วผมแอบขับมาแล้วแหละนะครับก็ต้องเรียนตรงๆว่ามันเป็นรถที่ขับสบายเหมือนตัว Long Range Rear Wheel Drive เลยนะครับนุ่มเงียบสมูทเปี่ยมไปด้วยพละกำลังถ้าคุณต้องการนะฮะแล้วก็ช่วงล่างเซ็ตมันเนียนมากช่วงล่างตัวนี้นี่พฤติกรรมดีมากก็คือโหแทบไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรแล้วขับสบายนะครับแล้วก็เก็บเสียงดีมากเลยฮะโอเคเดี๋ยวไปไฟล์เอากันนะครับในเซสชั่นนะครับ Dynamic นะครับ Driving ของผมจะจัดให้ครับโอเคครับก่อนที่จะไปซิ่งกันเหมือนเดิมนะฮะผมรีแคปนิดนึงก็คือ Drive Mode ก็จะเหมือนเดิมในรุ่น All Wheel Drive Performance ก็จะเหมือนกับรุ่น Long Range นะครับ Rear Wheel Drive นะครับที่ด้านซ้ายมือนะครับ Drive ครับก็จะมีทั้งหมดนะครับ4รูปแบบนะครับให้เลือก Eco Comfort Sport Individual เคยอธิบายไปแล้วนะครับเราสามารถปรับแต่งนะฮะโดยเฉพาะในโหมด Individual เนี่ยว่าจะปรับแต่งเรื่องอะไรบ้างนะครับนี่ก็คือมอเตอร์นะครับว่าจะตั้งแบบกี่รูปแบบนะครับจะแบบประหยัดแบบธรรมดาขับสบายๆหรือแบบซิ่งน้ำหนักตัวพวงมาลัยครับมี3เลเวลนะครับแล้วแต่จะตั้งเลยนะฮะแล้วก็เบรกนะครับ Pedal Feel เนี่ยอันนี้จริงๆแล้วเป็นภาษาอังกฤษผมว่าดูแล้วเข้าใจมากกว่านะฮะก็ประมาณว่า smooth ครับแปลว่ามันค่อยๆกัดคือคุณแตะเร็วแตะกระแทกล้าจากคันเร่งมันเร็วแค่ไหนกระแทกแรงแค่ไหนมันก็จะเบรกสมูทครับอันที่2ครับเบรกกลางๆก็จะนะครับไวขึ้นมานิดนึงส่วนสุดท้ายครับ sensitive แปลว่าไวมากคุณละคันเร่งมาแตะเบรกปุ๊บเนี่ย responsive แบบสปอร์ตเนี่ยมันก็จะตอบสนองแบบนั้นเลยกัดไวพระเบรกกัดไวนั่นเองประมาณนี้นะครับส่วนรีเจนเนี่ยแล้วแต่จะตั้งเลยครับมี3เลเวลนะครับเบากลางหนักแล้วก็ X pedal หลายคนคงทราบดีนะฮะโอเคนอกนั้นไม่มีอะไรแล้วตามนี้นะฮะจบกันไปนะครับส่วนระบบนะครับ ESC เนี่ยถ้าหลายคนบอกว่าถ้ารถแบบนี้ผมอยากซิ่งได้ไหมคุณปิดได้แต่ในกรณีที่ปิดไปเนี่ยผมว่ามันก็จะออกให้คุณไม่กี่ครั้งเสร็จปุ๊บมันจับอาการได้ปุ๊บเนี่ยถ้าคุณเริ่มขับเร็วเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่ารีสตาร์ทขึ้นมาเองอัตโนมัติครับรวมไปถึงครั้งต่อไปเนี่ยที่คุณขึ้นรถเนี่ยคุณสตาร์ทใหม่มันก็จะกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคือประมาณว่าไม่ได้ปิดได้จริงประมาณนั้นเน้นความปลอดภัยมากกว่าคันนี้ก็เรียกว่าเขาไม่ได้เซตมาเพื่อที่เป็นรถ performance แบบจัดเหมือนอย่างพวก Tesla Model 3 หรือ Tesla Model Y Performance นะอันนี้ผมบอกเลยถ้าเป็นลักษณะนั้นเนี่ยเขายังมีพวกแบบระบบปิดตัวช่วยกันทรงตัวไม่พอควบคุม traction control ได้นะครับ distribute แรงขับหน้าหลังได้ตรงนี้แหละคือค่อนข้าง let down นิดนึงว่าไหนๆจะเป็นชื่อ performance แล้วเนี่ยน่าจะจูนอัพซอฟต์แวร์ตรงนี้มาเพื่อการขับขี่แบบ performance จริงๆนะอันนี้น่าเสียดายเพราะผมดูแล้วเนี่ยไม่แตกต่างกับรุ่นขับหลังเลยนะฮะในเรื่องของในการปรับแต่งในเรื่องของ drive train อะไรพวกนี้โอเคเราจะไปกันที่โหมด sport ครับโอเคไปครับเดี๋ยวผมก่อนไปนะผมให้ดูนิดนึงเมื่อกี้ขับกันมานะครับในโหมด standard นะครับค่าประหยัดนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 19.2 กิโลบาทต่อ100 กิโลเมตรถือว่ายังไม่ได้วัดประหยัดอะไรมากมายแต่ทำไปเล่นไปคันนี้ไม่ธรรมดาคัน Rear Wheel Drive ครับผมเคยทำได้ดีที่สุดเนี่ย 12.9 เลยนะ
12.9 กิโลเมตรต่อ100 กิโลเมตรนะขับในโหมดอีโคขับธรรมดาชิวๆธรรมดาเลยทำได้นะครับเดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวขอเวลานิดนึงเดี๋ยวผมมีเวลาเขามากขึ้นแล้วลองเล่นโหมดอีโคดูเดี๋ยวไฟเอาให้ดูนะครับโอเคไปครับพอโหมดสปอร์ตเหมือนเดิมครับน้ำหนักตัวพวงมาลัยมันจัดอัตโนมัตินะฮะก็คือจะตั้งมาน้ำหนักหนักสุดหนักตั้งแต่เริ่มนะฮะจะไม่เหมือนตอนที่บอกว่าเราตั้งในโหมดcomfort หรือโหมด eco นะฮะพวงมาลัยจะน้ำหนักตัวเริ่มต้นที่ความเร็วคืบคลานแบบนี้มันจะเบากว่านี้แล้วมันจะตึงขึ้นนะครับจะรู้สึกว่าหน่วงหนักขึ้นในกรณีที่คุณเริ่มเพิ่มความเร็วประมาณสัก 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปจะรู้เลยว่าเฮ้ยพวงมาลัยตัวนี้มันหน่วงตึงดีให้ความเฟิร์มในการบังคับควบคุมและขับเร็วได้ดีมากโอเคเดี๋ยวพร้อมแล้วเราลุยเลยนะฮะคันนี้มี2มอเตอร์นะครับก็แรงม้าก็จะพรวดพลาดครับ486ม้าครับจัดไปชูดโอ้โหโคตรพุ่งโอ้โหดึงครับ660นิวตันเมตรนี่ดึงมากกว่าคันเรียลวีลไดรฟ์มอเตอร์เดี่ยวชัดเจนนะฮะสบายครับความเร็ว90กว่ากับโค้งกว้างๆแบบนี้หมูครับพวงมาลัยหน่วงตึงมากต้องใช้เลี้ยวแรงในการสเตียร์นะฮะมีฟอร์สฟีดแบ็กที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันอกมั่นใจพวงมาลัยไม่ได้ไวไม่ได้เบาวอกแวกด้วยไปครับเนี่ยทั้งการเก็บเสียงดีไปหมดเลยเนี่ยดีมากนะฮะแล้วมอเตอร์ก็ทำงานราบเรียบนะครับไร้เสียงพุ่งทะยานขึ้นตามเท้าเรานะฮะเดี๋ยวรอจังหวะนิดนึงเพราะตอนนี้รถเยอะนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายโดยรวมก็ถือว่าแรงนะครับเรียกว่าแรงกว่ารุ่นขับหลังชัดเจนใครที่อยากได้ความแรงนะก็จัดไปครับความนิ่งของพวงมาลัยเนี่ยเฟิร์มปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเห็นเลยว่าดูดิเนี่ยขึ้น100ขึ้น80 90ปุ๊บเนี่ยแข็งโป๊กกระดิกกระเดิกนี่คือต้องใช้เลี้ยวแรงแต่ผมลองเปลี่ยนเลนดูนะ3 2 1ใช้ได้ครับเฟิร์มดีขึ้นเลยกดไปโอ้โหนี่กระตุกเข้ามานิดเดียวนี่คมดีใช้ได้นะครับคือเป็นความคมแบบว่าพวงมาลัยเซ็ตมากำลังดีไม่เหวอไม่ไวเกินไปโอ้โหได้ดูมอเตอร์มันขึ้นโคตรแรงมากเลยนะเรื่องแรงไม่เถียงครับผมก็พูดเสมอฮะนะครับพวกรถไฟฟ้าจีนแบบไฮเปอร์ฟอร์แมนซ์หรือรุ่นแบบว่าซิ่งเนี่ยระดับ2มอเตอร์408ม้าขึ้นมาเนี่ยแรงแน่นอนแต่ตัวนี้มัน486ม้าเกือบ500ม้าครับแรงมากครับเนี่ยกดมาความเฟิร์มความตึงของพวงมาลัยตัวนี้คือผมว่าเป็นคีย์หลักของการเซ็ตรถ G6 Minor Change เลยฮะคือมันเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้คุณรู้สึกว่ารถคันนี้ขับดีขึ้นอันนี้บอกเลยนะฮะเรื่องความแรงผมพักไว้เพราะผมถือว่าแรงมันแรงอยู่แล้วนะฮะแต่พวงมาลัยเนี่ยให้ความเฟิร์มในการขับเร็วบนทางด่วนเส้นทางไปต่างจังหวัดมอเตอร์เวย์แบบนี้ดีมากเลยเพราะว่าจังหวะเนี่ยที่มันมีความเฟิร์มปุ๊บเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยมั่นอกมั่นใจนะฮะพวงมาลัยไม่ได้วอกแวกความไวเซตมากำลังดีความคมเซตมากำลังดีไม่ได้คมไปไม่ได้ไวไปบวกน้ำหนักตัวที่เยอะเนี่ยทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนเลนบนความเร็วสูงด้วยความมั่นใจและอีกตัวการหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าคันนี้ขับดีเหลือเกินนั่นก็คือช่วงล่างครับช่วงล่างตัวนี้แปลกมากนะฮะเซตมาเป็นแพสซีฟนะครับช็อคอัพสปริงแล้วก็ความเหนื่อยของช็อคอัพแล้วก็รวมถึงความแข็งของสปริงเนี่ยพอดีเหมือนกับตัวเรียลวีลไดรฟ์เขาบอกว่าสเปคเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เอ็กซ์เพิร์ทไทยแลนด์บอกว่าไม่แตกต่างผมขับแล้วฟีลและคาแรคเตอร์ก็ไม่แตกต่างนะฮะมีความนุ่มมีความแน่นมีความหนึบนะฮะมีความผ่อนคลายไม่ได้ตึงไม่มีจังหวะนะครับยุบและเบาขึ้นเร็วเหมือนอย่าง Tesla นะฮะ Tesla เนี่ยจังหวะยุบเนี่ยนะฮะก็มีความรู้สึกว่ามันมีความสปอร์ตแล้วก็แข็งกว่านี้แล้วจังหวะคืนตัวเนี่ยอาจจะค่อนข้างไวมันเลย responsive แบบสปอร์ตมากกว่านะครับแต่เจ้าคันนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันเซตมาเนี่ยยุบและยืดเนี่ยไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าแข็งกระด้างนะฮะแล้วก็ไม่มีความดีดเด้งเท่าไหร่ก็เลยมองว่าเป็นการเซตช่วงล่างมาที่เหลือเชื่อนะช่วงล่างนะครับเซตค่าเดียวเนี่ยใช้ได้ทั้ง2เวอร์ชันนะทั้งเวอร์ชันมอเตอร์เดี่ยวนะครับแรงม้าประมาณ280กว่าม้ากับมอเตอร์คู่นะครับแรงม้า486แรงม้า660นิวตันเมตรก็แปลกดีกลายเป็นว่าให้มันไปได้ทั้ง2โลกนะฮะแต่เรื่องเบรกเนี่ยฮะก็นิดนึงก็คือเบรกที่ให้มันเนี่ยเท่ากันเป๊ะเลยนะครับก็เป็นหน้าเป็นแบบ2พอร์ตแล้วก็
ดิสเบรก4ล้อแหละแล้วก็มีขี้ระบายความร้อนทั้ง4ล้อนะฮะแต่เพียงแค่ว่าไซส์จานเบรกอะไรเท่ากันหมดกับรุ่น Rear-wheel Drive นะครับซึ่งในมาน้อยกว่าเกือบ2เท่าตรงนี้ผมเลยมองว่าจริงๆแล้วก็อยากจะให้นะครับในเวอร์ชัน performance อย่างน้อยเนี่ยในเรื่องเบรกเนี่ยอาจจะเพิ่มนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของจานเบรกที่ใหญ่ขึ้นอย่างน้อยก็เพิ่มพื้นที่นะครับหน้าสัมผัสของผ้าเบรกได้มากขึ้นน่าจะดีกว่านะฮะแต่โดยรวมก็ถ้าขับขี่แบบทั่วๆไปคุณไม่ได้แบบแช่ขับเร็วเลียเบรกใช้เบรกหนักต่อเนื่องยาวๆเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่เพียงแค่ว่ามองว่าระดับถ้าเป็น performance แล้วน่าจะเผื่อไว้ให้ลูกค้านิดนึงแต่โดยรวมครับใน performance ในการขับเร็วแบบนี้แล้วก็ลองเปลี่ยนเลนดูการฉกของพวงมาลัยนะฮะบอกเลยว่ารถคันนี้ก็เหลือเชื่อว่าเซตค่าเดียวเนี่ยช่วงล่างแบบ passive เนี่ยก็ไปได้นะครับทั้งในการใช้งานแบบปกตินะฮะแต่ในสนามเนี่ยเดี๋ยวต้องไปว่ากันอีกทีเพราะวันนี้ผมอยากจะลองในสนามด้วยว่าถ้าขับขี่แล้วเนี่ยไหนเขาชื่อ performance แล้วเนี่ยการขับขี่ในสนามเนี่ยมันเป็นยังไงโอเคเราจัดให้ครับโอเคครับเดี๋ยวนะครับไปถึงเซสชันที่เราจะต้องลองมาพิสูจน์กันนะครับว่า0-100นะครับ4.13 วินาทีนะฮะแล้วก็อัตราเร่งแซงครับ80-120นะครับทำได้เท่าไหร่ในโลกในเวิลด์จัดให้ครับมาตอนนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่าแรงจริงไหมนะสำหรับรุ่น All-Wheel Drive Performance นะครับ486ม้าเคลมไว้ 4.13 เหมือนเดิมครับมาที่หน้าจอนะครับสปอร์ตแค่นี้ยังเพิ่งจบนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนเจอคำนี้ต่อนะครับคำว่า launch เดี๋ยวนะโอเคก็คือคุณ activate launch control ได้นะครับ launch มา3 2 1ไปพุ่งจุดถึง 4.16 แม่นว่ะมันบอก 4.13 อ่ะโอ้โหเฮ้ยสแตทมันก็เชื่อถือได้ว่ะเฮ้ยรอบ2นะครับพร้อมนะครับลอนช์มา3 2 1ไปดึงดีโอ้ถึง 4.30 โอ้โหไหลอีกนิดนึงโอเคแบบตอนนี้เราก็พร้อมทุกอย่างเนี่ยฮะดูแล้วไม่ได้ว่าต่ำไปนะครับพร้อมนะครับรอบ3นะครับลอนช์มา3 2 1ไปปุ้งถึง4.30 พูดเร็วไป4.30 นะเมื่อกี้แม่นนะโอเคก็เรียกว่ามีแวบมาแวบหนึ่งนะครับที่ใกล้เคียงเคมเลย 4.16 โอ้โหใช้ได้แล้วอีก2รอบ 4.3 นะประมาณนั้นนะครับก็เรียกว่าโอเคแล้วแหละคุณของแท้4ต้นของแท้ครับสุดยอดแรงจริงก็เรียกว่าถ้าคนชื่นชอบความแรงจ่ายไปครับเพิ่มอีก140,000ประมาณนั้นโอเคเหมือนเดิมครับจับโยนลงโซนที่มันเป็นถนนที่ไม่เพอร์เฟกต์นะฮะผมไม่เบานะโยนเลยโอ้โหสอบผ่านไปเลยทีเดียวโอเคขนาดแก้มยางประมาณนี้นะแก้ม45พร้อมโอเค79 80พร้อมชะลอพร้อมคนโค้งผมชูดเลยนะ3 2 1ไปโคตรแรง 2.41 โอ้โหต่ำกว่า 2.5 คนบ้าตอนนี้นะครับความเร็วไปประมาณ100นิดๆนะครับจัดเลยครับยัดครับ100ครับยัดแม่งเลยครับโอ้โหเฮ้ยแม่งเฟิร์มโอเคเลยเบาพร้อม3 2 1ไป 2.43 โอ้โหสุดยอดจริงเร็วกว่า2กลางพระเจ้าช่วยพร้อมนะครับ3 2 1ไปเอาว่า 2.4 เฉลี่ยให้สุดๆไปเลยเจ้าคันนี้แรงจริงๆของแท้โอเคก็เรียกว่าโอ้โหเร็วฟ้าผ่าสุดยอดตามที่เคมครับ 4.16 นะฮะวันนี้ทำได้นะครับ official เลยแล้วครับก็เร่งแซงนี้โอ้โห 2.4 ไม่เกิน 2.5 แรงจริงเร็วจริงสุดยอดแต่ก็ต้องระวังเรื่องเบรกนะฮะขับต่อเนื่องเบรกต่อเนื่องผมกลัวว่านะฮะก็ต้องมีผ่อนผันมันบ้างนะฮะเมื่อกี้ลองเบรกเยอะๆยาวๆเรื่อยๆเนี่ย
ก็จะรู้สึกเลยว่าจานเบรกเริ่มร้อนนะฮะก็จะมีเพรสเชอร์ที่หายไปบ้างนะฮะแรงดันเบรกก็บราเบรกเนี่ยเบรกก็จะเริ่มจมลงไปนิดนึงนะฮะก็เนี่ยยังไม่ทันเล่นเยอะเลยนะฮะแต่อย่างที่ผมบอกครับว่าจริงๆเนี่ยเสียดายเขาน่าจะให้นะครับจานเบรกที่ใหญ่ขึ้นเส้นผ่าศูนย์กลางจานเบรกที่เขาเรียกว่าอาจจะเพอร์ฟอร์แมนซ์กว่านี้แล้วก็คลีบระบายความร้อนหรือรวมไปถึงรูระบายความร้อนอะไรต่างๆน่าจะแบบเป็นอะไรที่อัปเกรดกว่านี้หน่อยนะประมาณนี้นะครับ performance driving นะฮะในแง่ของความเร็วนะผมถือว่าคุ้มค่าในราคานี้1,489,000เนี่ยแรงมากนะครับแต่ในเรื่องของช่วงล่างก็แปลกใจถ้าการขับขี่แบบปกตินะครับบนถนนถ้าคุณขับเร็วซิ่งมุดไปมุดมาเนี่ยเพียงพอนะฮะแต่ในสนามเดี๋ยวผมขอไปไฟล์เอาอีกทีในเซสชันหน้านะแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคแต่ในเรื่องของเบรกผมว่านิดหน่อยนะฮะในวอร์ดีของผมประมาณนี้ครับเดี๋ยวอีกแป๊บนึงผมขอไปโชว์ระบบไอ้นี่ดีกว่าชาญฉลาดของเขานะครับไอ้พวกระบบเนี่ยครับ parking assistant อะไรต่างๆโอเคครับเดี๋ยวมาสาธิตนะครับระบบ remote parking ให้ดูนะครับแปลว่าเราเจอที่จอดรถแต่เรารีบครับเราอยากลงรถเลยแล้วเราไม่อยากจอดเองให้ระบบจอดได้ X เผิง G6 ทำได้เดี๋ยวดูนะตอนนี้เราก็มาถึงนะครับโซนที่เป็นที่จอดรถแหละนะครับระบบมันก็จะเรียนรู้อยู่แล้วนะฮะมีเยอะแยะมากมายโอเคนะครับโอเคนะผมเข้าเกียร์ถอยนะโอเคนะฮะผมเลือกนะครับที่ไหนก็ได้อย่างเงี้ยอยากจะจอดข้างคันนี้ก็ได้สมมุติว่าคันนี้ผมเลือกอันนี้แล้วผมเข้า P เลยนะปั๊บลงจากรถครับเดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ผมใช้มือถือควบคุมอีกทีเดี๋ยวจะดูว่าเขาทำได้ปะโอเคลงจากรถแล้วเลี้ยวทางมาดูกันผมมากับทีมงานผมนะครับซิงค์ด้วยมือถือตัวนี้แล้วเรียบร้อยแอปติดนะเราจะไปจอดตรงนี้ประมาณนี้แหละเลือกไว้ข้างๆแคมรี่ใช่ไหมเราจะข้างๆแคมรี่โอเคกดครับกดไปกดระยะไกลการจอดระยะไกลแปลเป็นไทยขึ้นปุ๊บรอกำลังเตรียมรถครับหูพับแล้วไฟกระพริบมีปุ่มขึ้นมาแล้วกดเลยครับกดค้างตลอดนะไปเราต้องหลบเขาหน่อยเรากดตลอดนะดูโอ้โหแม่งเดินหน้าโอ้โหวงอะไรแม่งสเตียเองดีเนี่ยเพียงแค่ว่าเราอาจจะต้องนะฮะเป็นผู้อนุบาลนิดนึงคือกดค้างไว้ตลอดเราต้องอยู่ในสายตาแต่โดยรวมผมว่าแม่งเก่งว่ะเนี่ยคุณดูดิเหลือเชื่อเราอยู่กันนอกรถนะครับเนี่ยเฮ้ยโคตรดีโคตรเนียนน่ะโคตรดีนี่ไปแล้วนี่รีโมทเราก็อยู่นี่โอ้โหสะดวกสบายคุณโคตรดีดูเสร็จไหมเขาจะบอกว่าเสร็จในนี้เสร็จแล้วเชี่ยระบบนี้ได้มาฟรีด้วยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องแอดออนซื้อเพิ่มเหมือน Tesla นะนี่ขอคุยไว้หน่อย เฮ้ยอันเนี้ยเจ๋งผมชอบ Expert ก็อย่างนี้แหละโอเคยังไม่พอประมาณว่ามีดราม่ากันจอดชิดกันไปหน่อยนะเราจะแก้ปัญหาแบบคนรุ่นใหม่ครับเราจะดึงรถออกมามีแอปรองรับด้วยจัดไปเขาเรียกว่าเดินหน้าถอยหลังนะครับระบบกำลังเชื่อมต่อนะครับเชื่อมเร็วมากรถพร้อมครับนี่มีเคอร์เซอร์ว่าเดินหน้าหรือถอยหลังเรากดเดินหน้ากดเลยครับกดมาออกมาโอ้โหจนกว่าเราจะปล่อยก็จนกว่าเราคิดว่าเราพ้นแล้วเราจะปล่อยก็แปลว่าเหมือนจูงรถไปได้เรื่อยๆโคตรดีพอปล่อยครับเพอร์เฟกต์โหเดินเข้าสบายเลยอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีปัญหาดราม่ากันนะประมาณว่าแก้ปัญหาด้วยเทคโนโลยีนะฮะโอ้สุดยอดจริงๆอันนี้ถือเลยว่าเหนือจริงๆนะครับเหอเสี่ยวเผิงเคลลี่เซียเหอเต่านายแน่มาก โอเคครับตอนนี้ผมก็ขับมาสักระยะหนึ่งนะครับในการเซตอัพแบบโหมดอีโคนะฮะซึ่งมันก็จะไปปรับปัจจัยต่างๆนะฮะทั้งเรื่องของมอเตอร์ให้ขับประหยัดนะครับข้อดีนะครับในจุดที่นะครับปรับมอเตอร์เป็นแบบประหยัดปุ๊บเนี่ยมันจะมาซิงก์กับนะครับคาแรคเตอร์ของคันเร่งซึ่งตอนนี้ส่วนตัวผมชอบมากนะในกรณีถ้าเราแบบ
อยากขับแบบสุนทรีไม่ได้รีบร้อนขับให้คุณแฟนนั่งเนี่ยเฮ้ยมันทำหน้าที่ของการใช้คันเร่งเนี่ยนะฮะรู้สึกว่าสมูทมากแตะยังไงเนี่ยพยายามจะแตะแรงแตะเร็วอย่างเงี้ยมันลดอาการนะครับพุ่งกระชากลงได้เยอะเลยกลายเป็นว่าเราใช้คันเร่งได้เนียนมากๆซึ่งก็เป็นข้อดีครับทำให้คอนโทรลคันเร่งได้สมูทมากโดยที่เราจะทำยังไงก็ตามมันก็สมูทฮะแล้วก็รวมไปถึงนะครับแป้นเบรกครับในกรณีที่ตั้งไว้ที่เป็นแบบสมูทด้วยเนี่ยยิ่งดีมากเลยทันทีที่บางครั้งเนี่ยเกิดเหตุฉุกเฉินอย่างเช่นอย่างเงี้ยละคันเร่งมาแตะเบรกกระทันหันนะแบบนี้ฮะเนี่ยถ้าเป็นการสักครู่ที่เมื่อกี้ที่ผมทำนะถ้าเป็นการตั้งน้ำหนักเบรกนะฮะเอาเป็นแบบเซนซิทีฟเนี่ยเขาเรียกว่ากัดเร็วเนี่ยป่านนี้หัวทิ่มละมันจะมีอาการยังไงก็ต้องมีหัวทิ่มถึงจะแม้ว่าจะเซ็ตมันนุ่มยังไงก็ตามก็ต้องมีนะฮะอันนี้ก็ถือว่าในโหมดประหยัดนะฮะคุณก็สามารถขับได้อย่างนุ่มนวลด้วยหรือว่าถ้าคุณชอบเองเนี่ยคือประมาณว่าคุณอยากขับเร็วแต่อยากให้เบรกมันเป็นลักษณะคาแรคเตอร์แบบสมูทแบบนี้คุณก็มาปรับได้ที่โหมด individual ซึ่งเป็นเรื่องดีอ่ะประมาณนี้มาแชร์กันว่าโหมดไหนนะครับเขาก็ทำออกมาได้ดีทุกโหมดแม่งสวีททุกโหมดอยากขับช้าอยากขับคันเร่งแบบว่านะครับไม่กระชากนะครับเบรกนะครับซอฟต์นะครับมาปรับแต่งได้เฮ้ยมันเป็นอะไรที่ดีจริงๆโอเคครับเรามาดูเรื่องดีไซน์นะซึ่งผมไม่อยากจะต้องบรรยายอะไรเยอะเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้นะฮะก็เพิ่งได้ตัว long range นะครับ review drive มานะครับสำหรับในรุ่น all wheel drive performance คันนี้ฮะ sharing นะครับในเรื่องดีไซน์เนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ต่างก็คือเรื่องสีครับเพราะคันนี้มันเป็น black edition ฮะเวอร์ชั่นตัวแรงจะมีเฉพาะสีดำให้เลือกเท่านั้นนะฮะเป็น exclusive ไปเลยคุณเลือกสีอื่นไม่ได้นะฮะอันนี้ก็อาจจะนิดหน่อยสำหรับคนที่อยากได้ตัว all wheel drive แล้วอยากได้สีอื่นอย่างเช่นอยากได้สีม่วงนะครับ starlet purple อย่างเงี้ยแล้วก็ถือว่าอดไปโลโก้นะครับ Xpeng ของคันนี้นะครับอยู่บนฝากระโปรงไม่พอครับคันนี้พิเศษนิดนึงก็คือจะเป็นโลโก้สีดำเงาด้วยก็เพิ่มความดุดันของดำในดำยิ่งเท่ขึ้นไปใหญ่ล้อแม็กครับลายเดียวกันเลยนะขอบ20 นิ้วนะครับ5ก้านคู่เนี่ยก็จะเพ้นเป็น black high gloss ดุดันเขาเรียกว่าดำทมิฬทั้งคันเลย black on black แบบดุเลยคันนี้นะฮะนอกนั้นไม่มีอะไรครับเหมือนกันหมดนะฮะโดดมาภายในนี่ก็เหมือนกันเป๊ะเอาเรียกง่ายๆถ้าผูกตาผมนะฮะแล้วเปิดประตูให้ผมเข้ามานั่งเนี่ยแล้วเปิดผ้าเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าคันนี้เป็นรุ่น all wheel drive performance หรือว่าเป็นรุ่น long range rear wheel drive นะครับเพราะว่ามันเหมือนกันเรียกว่าทุกประการประมาณนั้นฮะไม่มีอะไรมากก็จะแชร์ลิงนะครับเหมือนกันหมดเลยในเรื่องของดีไซน์นะครับภายนอกภายในก็แค่ต่างกันเรื่องของสีเท่านั้นเองนะฮะหน้าจอเหมือนกันหมดครับ 15.6 นิ้วนะครับทัชสกรีนนะครับจอกลางแล้วก็จอคนขับนี่ก็ประมาณ 10.25 นิ้วนะครับแล้วก็เจ้าจอนี้นะฮะกระจกมองหลังนี่9 นิ้วครับเหมือนกันหมดทุกอย่างWireless Charger ให้มาเท่ากันหมดลำโพงนะครับให้มาเหมือนกันหมดผมมี Verdict ยังไม่ได้พูดลงไปในรุ่น Review Drive นะครับคิดว่าเครื่องเสียงก็คงเหมือนกันนะครับปรากฏว่าเครื่องเสียงเซตนี้เนี่ยพยายามปัด Equalizer แล้วนะฮะผมรู้สึกว่ายังขาดเสียงเบสนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายไปนิดนึงนะครับก็รู้สึกว่าอยากได้เครื่องเสียงที่มันแบบว่าครบจบกว่านี้นะพยายามปรับแล้วปรับอีกเนี่ยขาดอยู่เรื่องเดียวก็คือเสียงเบสบางไปนะฮะฟังแล้วรู้สึกมันไม่อิ่มนะถ้าจะเวอร์ดิกก็ประมาณนี้มีแค่นี้ครับสำหรับคันนี้ผมมองว่านอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่ดูแล้วนะครับถือว่าทำออกมาแล้วยังขาดอะไรนะก็เรื่องเครื่องเสียงเครื่องเดียวประมาณนี้ครับเป็นข้อดีนะครับตอนเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเราสามารถนะครับเซตให้นะครับเหมือนระบบเลนส์วอทช์เนี่ยมาอยู่ตรงหน้าจอคนขับได้นะฮะก็ถือว่าดีซึ่งปกติเนี่ยมันจะอยู่ตรงหน้าจอกลางนะฮะสามารถเซตอัพได้ครับว่าให้มาอยู่ตรงหน้าจอคนขับได้เลยก็ว้าวมากเลยDay 2 จากการใช้งานนะครับเจ้า Xpeng G6 นะครับ Performance นะครับกับ Daily Use ของผมนะเดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมตั้งนะครับเซตอัพเป็นแบบ Individual Mode เดี๋ยวจะให้ดูว่าผมตั้งค่าไงแล้วก็ใช้แล้วเนี่ยประมาณ1วันเนี่ยประหยัดประมาณไหนจะพยายามใช้แบบทั่วไปนะครับไม่กดคันเร่งหนักมากนะฮะจะดูกันครับแต่วันนี้ผมก็มีธุระนะครับเอามาใช้ขับใช้ทั่วไปเลยนะฮะกับเส้นศรีนครินทร์นะฮะแถวบ้านถนนแถวซีคอนสแควร์เนี่ยหลายคนคงขับมาคงจำนะครับลักษณะของพื้นผิวถนนคอนกรีตตัวนี้ได้ก็จะเป็นพื้นผิวถนนคอนกรีตที่ไม่ได้ลาดยางนะครับก็จะเป็นบล็อกนะฮะแล้วก็จะมีความไม่ราบเรียบสักเท่าไหร่นะครับมีจังหวะนะครับเบลส์ขึ้นลงนะฮะช่วงล่างเซตนี้เนี่ยก็ต้องเรียนตรงๆว่านะฮะ
ก็เซตมาจริงๆแล้วค่อนข้างถือว่าเป็นช่วงล่างที่ไม่กระด้างอยู่แล้วนะฮะแต่นะครับตอนนี้มาขับอยู่บนเส้นศรีนครินทร์เนี่ยก็จะสัมผัสนะครับจังหวะบัมป์นะฮะของผิวถนนเนี่ยค่อนข้างชัดเนี่ยก็จะเห็นจังหวะการเต้นนะครับยุบยืดของช็อคอัพเนี่ยและสปริงเซตเนี่ยนะครับค่อนข้างเขาเรียกว่าลูดไปตลอดเวลาเนี่ยก็จะสัมผัสได้ค่อนข้างชัดเลยนะครับมีจังหวะเต้นนะครับมีจังหวะขึ้นลงชัดนะฮะก็เรียกว่ามีจังหวะเขย่านั่นแหละฮะตามจังหวะบาลส์ของถนนที่ชัดเจนจะไม่ค่อยเก็บราบเรียบนะฮะอย่างที่ผมรู้สึกกับตัว long range review drive เท่าไหร่นะทั้งที่การปรับแต่งเซตอัพเนี่ยที่ผมเซตแบบ individual เนี่ยใกล้เคียงกันผมปรับแต่งนะฮะตอนนี้นะครับให้นะครับมอเตอร์ทำงานแบบประหยัดนะครับ eco นะครับแล้วก็น้ำหนักตัวพวงมาลัยเนี่ยผมตั้งไว้หนืดสุดนะฮะเพราะผมต้องการพวงมาลัยหนักสุดนะฮะชอบฟีลแบบนี้แล้วก็นะฮะตัวรีเจนเนี่ยผมตั้งไว้กลางๆนะครับไม่ชอบแบบว่าปล่อยคันเร่งปุ๊บรถไหลไปตามแรงเฉยเลยมันจะรู้สึกว่าไหลแรงยึดเกาะด้วยการเซตอัพลักษณะประมาณนี้นะฮะก็จะรู้สึกว่านะครับตัวรถนี่น่าจะเป็นการเซตอัพที่ผ่อนคลายที่สุดแล้วก็ลงตัวที่สุดนะครับแต่นะครับตัวน้ำหนักเบรกผมตั้งไว้นะครับเป็นแบบ normal นะฮะยังไม่เป็นน้ำหนักเบรกที่แบบว่าซอฟต์ทาวที่สุดนะฮะเอาว่ากลางๆนะแต่จริงๆตั้งไว้ซอฟต์ก็ได้นะไม่ได้ผิดอะไรตั้งเลยแล้วกันไหนๆมาแล้วก็ตั้งเลยสมูทไปเลยนะฮะรันตั้งน้ำหนักเบรกเป็นแบบสมูทลักษณะนี้ก็คือจะทำให้คุณเบรกได้นุ่มนวลเรียกว่าอย่างนั้นนะฮะการละคันเร่งนะครับมาแตะเบรกทำอย่างทันท่วงทีทำแบบกระชากกระชันเนี่ยมันก็จะตอบกลับมาด้วยความนุ่มนวลอยู่ดีเหมือนคุณเป็นคนเบรกนุ่มนะก็เซตมาแล้วเนี่ยก็เป็นเบสเซตอัพของผมประมาณนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับค่าต่างๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าพฤติกรรมประมาณไหนก็เมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะครับว่ากับถนนเส้นนี้นะครับศรีนครินทร์นะครับขาไปทางบางกะปินะฮะมันก็จะมีทั้งบล็อกคอนกรีตที่มันไม่ได้ราบเรียบสักทีเดียวแต่ก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะถนนเส้นนี้ตอนขับตัว long range review drive ผมรู้สึกว่าจะมีจังหวะ bounce นะครับจังหวะยุบยืดแล้วก็เด้งกระเด้งเนี่ยน่าจะน้อยกว่านะอันนี้ไม่แน่ใจว่าคิดเองหรือเปล่าแต่ได้รถมาเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันนะผมได้ห่างกันไม่กี่วันยังจับความรู้สึกของตัว long range review drive ได้นะฮะแต่พอมาเป็นตัวนี้นะฮะตัว G6 performance ปุ๊บเนี่ยซึ่งเท่าที่เช็คแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนะครับค่า K ของ spring แล้วก็ความหนืดของช็อคอัพเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะฮะไม่ต่างแต่อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าน้ำหนักตัวรถเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยหลักน่าจะเป็นหลักร้อยกิโลเนี่ยอาจจะเป็นผลที่ทำให้เนี่ยฮะคุณภาพการขับขี่ลักษณะเนี้ยมันสะท้อนออกมาที่แตกต่างกันนะเนี่ยพอคุณใช้แบบขับทั่วไปขับไม่เร็วอย่างเงี้ยผมกลับรู้สึกนี่เนี่ยจะมีอาการยุบยืดแล้วก็เนี่ยฮะกระเด้งกระดอนมากกว่านะถ้าเทียบกับตัว long range review drive นะครับ long range review drive ผมกลับรู้สึกว่าช่วงล่างที่เขาเซตมาค่าเท่ากันเนี่ยกับแมทช์กว่านะกับน้ำหนักตัวที่เท่ากันจริงๆแล้วต้องมองอย่างนั้น2คันนี้ต่างกันก็คือน้ำหนักตัวนะฮะเพราะว่ายืนยันครับว่าช็อคอัพและสปริงเซตเท่ากันไม่แตกต่างกันเนี่ยครับแล้วจะรู้สึกเด้งกว่านะกับถนนเส้นนี้ซึ่งก่อนหน้านี้3วันที่แล้วผมได้ตัว long range review drive มาไม่ได้รู้สึกขนาดนี้นะโอเคเดี๋ยวผมมาอัปเดตนะครับว่าขับมาประมาณจริงๆว่าไม่ได้ใช้เยอะเท่าไหร่นะวันนี้อยากรู้ว่าเส้นทางนะครับเนี่ยครับพัฒนาการบางนานะฮะที่วิ่งไปประมาณสักเกือบ10 โลเนี่ยค่าคอนซัมชันทำได้ดีขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันโอเคครับมาอัปเดตกันครับกับการปรับแต่งนะครับในโหมด individual ของผมและการขับขี่สไตล์ช้าๆของผมในเมืองนะตอนนี้ค่าเฉลี่ยนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับอยู่ที่ 13.6 กิโลวัตต์อาวต่อ100 กิโลเมตรโอ้โหประหยัดมากคุณก็ประมาณ7 โลต่อ1 กิโลวัตต์อาวได้ประหยัดจริงนะครับเนี่ยเราใช้กันไปประมาณ8 โลเกือบ10 โลเนี่ยกับความเร็วที่ผมขับนะครับคุณก็ดูสแตทเอานะฮะประมาณนี้นะโอ้โหตัวเลขออกมาประหยัดมากใช้ได้เลยถ้า1 กิโลวัตต์อาวก็ประมาณ7 โลนะครับกับจำนวนแบตนะครับความจุแบตอยู่ที่80นะครับก็ราวๆเท่าไหร่ล่ะ8756ประมาณ560 โลผมว่ามีให้เห็นแน่นอนครับกับการเทสจริงครับผมกับการต้องเรียกว่าสแตทตัวนี้เป็นสแตทที่ผมใช้งานในเมืองนะถือว่าประหยัดนะขนาดขับใช้ในเมืองยังได้ประมาณเนี่ยครับ 13.8 เนี่ยคุณไม่ใช่ธรรมดาว่ะ
ระบบเทคโนโลยี800โวลต์นะครับนอกจากจะชาร์จไวนะครับติดกลุ่มท็อปชาร์จอะไรนะครับว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ชาร์จไวที่สุดในกลุ่มแล้วนะทำไปเล่นไปเขายังนะครับประหยัดมากๆอีกด้วยครับน่าทึ่งครับประมาณนี้ครับแต่ก็ถือว่าถ้าถามผมว่าแล้วเป็นยังไงล่ะช่วงล่างเซตนี้กับ2มอเตอร์แรงๆแบบนี้ถ้าคุณขับในภาวะแบบทั่วไปเลยปกติผมมองว่าไม่มีอะไรต้องกังวลครับมันเอาอยู่แต่ส่วนการขับขี่เร็วนะฮะก็เรียกว่าผมว่าก็ใช้ได้นะฮะเพียงแค่ว่าคุณต้องระวังเรื่องเบรกหน่อยแล้วกันเพราะว่ามันแรงเนี่ยกดปุ๊บแม่งมาแบบ ทอร์ค660นี่โหเรียกว่าสาหัสเลยนะดึงเงียบๆเลยนะฟื้นขึ้นอย่างเงี้ยอย่าลืมเพราะว่าเบรกเนี่ยมันเซตเดียวกันหน้า2พอร์ตใหญ่ไซด์ดิสเบรกนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางหรือช่องระบายความร้อนเนี่ยขนาดเท่ากันเป๊ะนะฮะกันนั้นก็ต้องระวังถ้าคุณขับเร็วต่อเนื่องคุณต้องระวังเรื่องเบรกเฟดด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าคุณเลียเบรกอยู่เรื่อยๆคุณต้องระวังนิดนึงประมาณนั้นครับนอกนั้นก็ถือว่าไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลประมาณนี้โอเคครับเดี๋ยวผมนะครับกำลังมุ่งหน้าไปสู่นะครับเรียกว่าไม่ได้มาสักพักแล้วนะฮะ MSP นะครับ Motorsport Park สุวรรณภูมินะฮะเดี๋ยวจะจัดให้ครับว่า performance driving ของรถคันนี้เนี่ยสมชื่อเขาไหมไม่ว่าจะเป็นslalom นะครับ brake test นะครับแล้วก็รวมไปถึงครับ full lap ว่าพฤติกรรมในสนามเนี่ยสนามเล็กๆแบบนี้ความปราดเปรียวความคล่องแคล่วของตัวรถและ handling ของรถเนี่ยเจ๋งขนาดไหนจัดไปครับโอเคครับตอนนี้ก็มาถึงสนาม MSP เรียบร้อยแล้วก็อยู่ในโซนของ Full Lap สนาม Handling นะไปดูกันว่าเจ้า X เผิง G6 Performance คันนี้มันจะขับแล้วเร้าใจขนาดไหนนะครับมาขอทำวอร์มอัพแลปก่อนละกันนะโอ้ยวงเลี้ยวค่อนข้างกว้างนะฮะขับแล้วรู้สึกนะฮะว่าขับ4ล้อนี่เวลาเติมแล้วเนี่ยหน้ามันจะอันเดอร์มองไม่ทันเลยว่าเท่าไหร่น่าจะ100นิดสปรินต์มาถึงเซสชั่นที่2สนามนะครับ100นิดนะครับโอเคเอาไป107นะครับใช้ได้ผมต้องยกก่อนนะครับน้ำหนักตัวเยอะนะฮะ 2.1 ถึง 2.2 ตันนี่ไม่ธรรมดา90ต้นๆฮะแรงใช้ได้เลยโค้งเนี้ยจะหน้าอันเดอร์พอสมควรนะฮะเพราะอย่างว่านะตัวรถมันไม่มีทอร์คฟิกเจอริงนะฮะจะเกาะดีใช้ได้เลย101นะครับก็เร็วพอประมาณนะฮะแต่ตัวเทปเขามากัน106 107 110นะฮะพวงมาลัยฟีดแบ็กยังไม่ค่อยมีมากนะครับแต่น้ำหนักตัวนี้หน่วงตึงใช้ได้เลยนะฮะทำให้รู้สึกว่ามั่นใจเฟิร์มดีนะฮะน้ำหนักตัวหนักช่วงล่างนะครับก็ก่อหนนดีครับเบรกหนักเข้ามาเทรลมาจกอีกหนึ่งปลายไหลเนียนนะฮะติดกว้างนิดหน่อยนะฮะอาจจะไม่ได้คล่องตัวมากนะครับ90ปลายเลยใช้ได้วะพุ่งจู๊ดเลยถีบตัวเองออกมานะครับมาถึงหัวโค้งนี่อย่างรวดเร็ว101เหมือนเดิมเลยเฉียนมากนะฮะน่าจะรอบที่3แล้ว109ครับเบรกมา ผมเทรลเบรกเข้าเลยนะฮะใช้ได้เลยฮะบาลานซ์ค่อนข้างดีนะว้าวนี่ฮะปุ๊บจะรู้สึกหนักนะตัวรถนะครับจะมีความรู้สึกว่าหนักเลยนะฮะพวงมาลัยหน่วงตึง101นะครับทุกรอบเลยเสถียรมากนะครับความเร็วตรงนี้เป็นจังหวะจังคนที่พอดีนะฮะเติมเร็วกว่านี้ก็กลัวจะเข้าป่านะฮะไปชนกำแพงมันพุ่งมาโคตรเร็วเบรกระยะเบรกเริ่มเพิ่มนะฮะมีกลิ่นน่าจะกลิ่นยางกลิ่นเบรกนะฮะเข้ามาแล้วนะฮะไวมากสปรินต์ออกมานะครับแล้วทุกครั้งที่เบรกหนักเนี่ยไฟฮาซาร์ดก็ทำงาน
ช้ได้เลยดุดันใช้ได้เลยคันเบลเลอร์น้ำหนัก 2.2 ตันนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดาไม่มีเวลามองความเร็วเลยไม่มีเฮดอัพก็เลยไม่ได้เห็นนะฮะเหลือบตาเผลอไปแป๊บเดียวนี่ก็ถึงโค้งแล้วนะฮะผมเลยต้องโฟกัสที่ถนนมากกว่าอย่างพุ่งอ่ะโคตรไวอ่ะโอ้โหเรียกว่าดุเอาการแต่ขาดความปาดเปรียวเล็กน้อยนะฮะขับแล้วจะรู้สึกว่ามันตื้อๆหน่อยเนี่ยฮะจะตื้อๆหน่อยนะฮะเนี่ยความคล่องนะฮะน้ำหนักตัวพวงมาลัยพอเซตมาเพื่อไฮสปีดแบบขับออโตบานอะไรเงี้ยขับแบบทางไกลอย่างเงี้ยมันก็เลยจะไม่ค่อยปาดเปรียวมากนักเวลาเล่นในสนามเล็กแบบนี้รู้สึกว่ามีโนติสอะไรขึ้นมาสักอย่างนะต้องพอก่อนแล้วนะโอเคเรียกว่า4 รอบแรกนี่โอ้โหนี่เล่นเอากลิ่นเบรกนะฮะกลิ่นเข้ามาเลยนะฮะเดี๋ยวผมขอวอร์มดาวน์นิดนึงนะฮะเฮ้ยมันถือว่าเป็นอารมณ์การขับในสนามแบบเสถียรแล้วก็เฟิร์มมากฮะขาดความปาดเปรียวครับเจอโค้งแคบโค้งอะไรอย่างนี้ก็ขาดความปาดเปรียวนะฮะตัวรถนี่ยังไม่ถือกับว่าฉกหนักฉกไวคมกริบนะฮะพวงมาลัยมีความกลางๆเนี่ยจะกลางๆนะฮะแต่ยางดีมากเลยตัวนี้เกาะจริงๆ Michelin Pilot Sport EV เนี่ยยางช่วยไว้เยอะนะฮะพวงมาลัยน้ำหนักตัวดีหนืดต้านหนักหน่วงเลยเรียกว่าอย่างนั้นนะฮะแต่นะครับไม่ได้ว่าคมกริบแล้วก็ไม่ได้แบบมีฟอร์สฟีดแบ็กหรือไดเรกอะไรทำให้เราสื่อสารกับกริบล้อหน้าได้ดีขนาดนั้นโดยรวมยังถือว่าผมว่ายังไม่ถึงขั้นว่าเป็นรถเพอร์ฟอร์แมนซ์ที่เซตมาทุกอย่างเนี่ยถูกเจรไนมันทุกจุดเพื่อการขับขี่แบบเพอร์ฟอร์แมนซ์นะในความรู้สึกผมมองว่าเรียกว่ามันเป็นการเซตนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างหรือพวงมาลัยที่สำเร็จรูปแหละคือเซตมาเหมือนตัว long range rear wheel drive นะครับแต่เพียงแค่ว่ายัดมอเตอร์มาเป็นมอเตอร์เพิ่มอีกตัวหนึ่งเพื่อความแรงเท่านั้นเองเชื่อว่านะครับตัว long range rear wheel drive ที่ผมไม่ได้เอามาลงแทร็กเนี่ยเพราะวันนั้นบังเอิญสนามติดงานนะฮะก็เลยไม่ได้มาเนี่ยเชื่อว่าพฤติกรรมเหมือนกันแตกต่างกันก็คือเรื่องความแรงเท่านั้นเองส่วนเบรกเนี่ยก็เรียกว่าให้ความเฟิร์มใน4 รอบเนี่ยโอเคนะฮะแต่ขับมากไปกว่านี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเมื่อกี้มีสัญญาณเตือนด้วยผมก็ยังไม่ได้ดูว่ามันขึ้น notification อะไรขึ้นมานะก็นะฮะแต่ตอนนี้ในภาวะเหยียบเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเบรกยังไม่ได้เฟดนะฮะก็ประมาณหนึ่งเอาประมาณนี้นะจริงๆอยากให้รุ่น performance เนี่ยผมมองว่าอยากให้เซตเบรกเนี่ยให้มันเฟิร์มกว่านี้ให้มันเรียกว่าsecureกว่านี้แหละเอาง่ายๆถ้าในกรณีถ้าคุณแม่งแบบอยากจะสนุกกับเขาเต็มที่เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเสริมความมั่นใจแล้วกันโอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวลองดูรอบจับเวลานะฮะตอนนี้ผมน่าจะวอร์มดาวได้ดีพอสมควรแล้วเดี๋ยวลองดูว่าเท่าที่ไปได้แบบปลอดภัยนะว่าเจ้า X เผิง G6 นะครับ All Wheel Drive Performance คันนี้เนี่ยจะทำเวลาได้ที่เท่าไหร่บนตาราง Fox Drive ครับครับในรอบจับเวลานะครับเจ้า G6 All Wheel Drive Performance เดี๋ยวลองดูว่าประมาณไหนในโหมดสปอร์ตนะครับ ESC on อยู่ตลอดนะครับเพื่อความปลอดภัยพร้อมแล้วไป109นะครับเร็วสุดของวันแล้วนะฮะวันนี้ปีดีเป็กไปนิดนึงครับใช้ได้ครับโอ้มีอาการโค้งตัวเล็กน้อยนะฮะ91 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเบรกหนักครับดีครับเติมครับดีพุ่งมาอย่างเร็วเลยฮะดีมากครับดีมากโอ้โหพุ่งจู๊ดเลย101ครับเสถียรมากเลยครับจุดนี้เช็คพอยต์ B ของผมโอ้โหเนียนมากเกาะมากครับดีครับสวยครับไม่กว้างดีพุ่งไปครับโอ้โห80อย่างเร็วเบรกหนักก็จะมีนะครับสัญญาณฮัซาร์ดดังตลอดน่าจะติดอันเดอร์นิดนึงนะฮะขับ4เบรกหนักครับดีไหลไปดีเนียนครับเนียนโอ้โหดีบอดี้หนักพอสมควรนะครับเนี่ยเทมาโหเบสทำงานนะครับแต่ไม่มีอาการปัดเป๋เลยนะฮะในโหมดการขับเคลื่อนแบบนี้นะฮะที่มอเตอร์ทำงาน
ตาม Drive Logic แล้วก็คันเร่งของคุณ102ครับอันนี้มาเร็วสุดครับรถไม่มีอาการเป๋นะครับเบรกหนักแล้วยังเฟิร์มมีการฟีดแบ็กส่งมาที่แป้นเบรกที่ดีนะ109ครับเบรกมาหูยเบรกเริ่มไหลนะฮะน่ากลัวใช้ได้เลยอุ้ยน้ำหนักมันเยอะนะฮะนี่มาเร็วเลย91ครับเหมือนกันครับเบรกดีอยู่นะฮะเฟิร์มแน่นโอ้พุ่งนี่โอ้โหสปรินต์จากออกจากโค้งนี่เร็วมากอันนี้ดรอปเหลือ100นะฮะดีครับโอ้เข้าโค้งได้เฟิร์มมากเป็นกลางโอ้โหไหลโหโคตรเสียว เสียวจริงนี่เตือนแล้วนะฮะคิดว่าน่าจะเป็นเบรกเฟสนะเดี๋ยวเบาก่อนกลิ่นเบรกมาละ โอเคคงต้องพอได้นี้นะฮะกลิ่นเบรกถึงเลยนะฮะต้องจบก่อนนะฮะโอ้โหก็เรียกว่าถ้าจัดหนักจริงๆเนี่ยผมว่าเบรกแบบนี้ยังนะครับไม่น่าไหวนะฮะโดยเฉพาะถ้าไปสนามช้างใหญ่ๆเนี่ยผมว่าไม่เกิน2 รอบเนี่ยก็คงจะต้องคูลดาวน์แล้วนะฮะโอ้กลิ่นเบรกถึงเลยนะฮะแล้วก็มีผมไม่เห็นตัวหนังสือขึ้นมานะฮะแต่ได้ยินเสียงเตือนนะฮะเตือนขึ้นมาประมาณว่าคงจะต้องคูลดาวน์นะฮะไม่ไหวคนไหวแต่รถไม่ไหวครับต้องเรียกว่าต้องคูลดาวน์แล้วครับเพราะตัวรถนี่นิดหน่อยนะฮะแล้วก็เริ่มมีอาการเบรกไหลพอสมควรนะครับประมาณนี้ถ้าถามนะครับว่านี่แหละถามว่ามันเพอร์ฟอร์แมนซ์ขนาดไหนผมมองว่านะครับสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยมันยังไม่ถึงนะครับไม่ถึงขั้นที่จะเป็นรถเพอร์ฟอร์แมนซ์จริงๆนะเพราะว่าโดยเฉพาะเบรกชัดๆเลยครับว่ามันไม่ใช่ว่าเบรกมันไม่ดีนะฮะแต่เรามาพุชหนักประมาณแบบนี้เนี่ยเราเห็นเลยว่าขับหนักจริงๆเนี่ยเพียงแค่ 3-4 รอบที่ MSP เนี่ยหรือเทียบเท่าสนามใหญ่ผมว่าตีไปประมาณ2 รอบเนี่ยถ้าเบรกหนักมากๆโหถ้าคุณชูดไปถึงแบบ200แล้วคุณเบรกเนี่ยผมเชื่อว่า2 รอบที่ช้างก็น่าจะต้องคูลดาวน์แล้วไม่ไหวครับไม่ไหวจริงๆนะที่นี่ก็ประมาณ4 รอบนะฮะถึง5 รอบนี่ก็ไม่ไหวแล้วครับก็นี่แหละครับก็คือเป็นตัวการสำคัญที่ผมบอกนะฮะว่าถ้าจะ performance กว่านี้เนี่ยเรื่องเบรกอาจจะต้องอัปเกรดนะครับมากกว่านี้นะในกรณีแต่ถ้าใช้งานทั่วไปมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะอันนี้ก็พูดให้เห็นนะว่าพอเทสแบบนะครับจริงจังในแทร็กนะครับมีการขับหนักต่อเนื่องนะครับความ durability ที่มันต้องต่อเนื่องอย่างนี้เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามันยังไม่ได้นะในความรู้สึกผมนะแต่เรื่องความแรงที่คุณจ่ายเพิ่มอีก140,000คุณได้แน่นอนนะคันนี้มันก็แรงกว่ารุ่นปกติพอสมควรอยู่แล้วนะครับแต่นะครับสิ่งที่ได้กลับมานะฮะอย่างที่บอกว่าถ้าเล่นบู๊จริงๆเนี่ยมันยังไม่ได้ถึงขนาดขั้นว่าเป็นรถที่เกิดมาเพื่อบู๊แล้วก็ให้คุณซาดิสกับเขาได้ขนาดนี้นะฮะเรียกว่าความแรงที่ได้มาก็ประมาณว่าถ้าคุณขับอยู่บนทางด่วนคุณอยากจะกดแรงๆเร็วๆตรงนี้นะครับในรุ่น All Wheel Drive Performance ให้คุณได้นะฮะและในภาวะที่ขับถนนลื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็อาจจะให้ความยึดเกาะถนนที่ดีกว่าในรุ่นขับหลังนะครับในกรณีถ้าถนนเปียกลื่นแล้วขึ้นเขาอะไรลักษณะนั้นนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าถามผมว่ารุ่นนี้นะฮะเวอร์ดิกว่าอยากให้เล่นนะครับเชียร์ตัวไหนผมบอกตรงๆนะ G6 นะฮะในรุ่นไมเนอร์เนี่ยซื้อเล่นตัวStandard นะครับ Long Range Rear Drive ผมว่าเพียงพอแล้วล่ะนะฮะเพราะทุกอย่างเขาเซตมาเนี่ยมันเพื่อนะครับพอดีนะครับแล้วก็เอาอยู่กับแรงม้าขนาดนั้นสบายๆอยู่แล้วนะครับความแรงเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอืดอะไรลงตัวกว่าประหยัดไป140,000นะฮะแล้วก็ในเรื่องของออปชันและสิ่งที่ได้เนี่ยพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเขาให้มาครบแล้วครับนะฮะเพราะว่าไม่ต่างกับคันนี้เลยนะผมว่าคุ้มกว่าแต่ที่คุณจะจ่ายเพิ่มอีก140,000เพื่อความแรงขึ้นมาเป็น480 ม้านี่ผมมองว่ามันไม่ได้จำเป็นนะสำหรับคนที่อยากได้ก็จัดไปนะฮะแต่ผมเชียร์รุ่นขับหลังมากกว่านะฮะเพราะว่ารุ่นขับหลังผมว่าคุ้มค่ากว่านะครับแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นแรงขนาดนี้และที่สำคัญคือตัวเบรกของคันนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เซตมาเพื่อนะครับที่จะเล่นจริงๆจังๆที่จะเรียกตัวเองว่าเป็น performance ขนาดนี้นะเอาประมาณว่าอย่างนี้แล้วกันผมให้ไปครับคันนี้ครับ4 ดาวครึ่งครับจาก Fox Drive จบกันไปนะครับกับการทดสอบที่เรียกว่าเต็มที่แล้วนะฮะสำหรับเจ้า Xpeng G6 All Wheel Drive Performance นะครับ
มอเตอร์คู่ 486 แรงม้านะครับแรงบิด 660 นิวตันเมตรกับเคลื่อน 4 ล้อ all wheel drive นะคันนี้บอกเลยว่าพฤติกรรมนะครับพอมาขับในสนามเนี่ยมันก็ยังมีหลายอย่างนะที่ผมอยากจะแชร์ประสบการณ์นะฮะเพราะว่าในความรู้สึกผมนะคือรถคันนี้เนี่ยอาจจะยังเขาเรียกว่าเซตอัพมาเนี่ยยังไม่เต็มที่นะที่จะปล่อยพละกำลังคำว่าลงสู่พื้นนะฮะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็สามารถทำให้ผมเนี่ยเกิดความมั่นใจเต็มที่เต็มเปี่ยมนะฮะในการที่จะพุชเขาไปสู่ลิมิตนะข้อจำกัดนั้นคือ2ข้อครับนั่นก็คือครับตัว Shock Up และ Spring นะฮะที่เซตมาเนี่ยเป็นค่าเดียวกับตัวรุ่น Long Range Review Drive ทุกประการนะฮะผมก็เลยมองว่าตรงนี้เนี่ยยังไม่แมทช์กับความแรงนะฮะที่เราจะสามารถปลดปล่อยเขาได้อย่างมั่นใจนะครับแล้วอีกข้อหนึ่งเลยที่เป็นตัวคานสำคัญมากๆเลยนั่นก็คือเบรกนะฮะชุดเบรกเนี่ยผมคาดว่าน่าจะเป็นชุดเดียวกันหมดเลยนะฮะเหมือนกับตัว Long Range Review Drive ซึ่งมีแรงม้าน้อยกว่าเกือบ2เท่านะฮะด้วยชุด Caliper Brake ครับหน้าแบบ2พอร์ตนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางจานเบรกคาดว่าเท่ากันครับกะด้วยสายตาแล้วก็ครีบระบายความร้อนที่ให้มาก็มีขนาดที่เท่ากันนะครับทั้งดิสหน้าดิสหลังนะฮะทั้ง4ล้อเนี่ยเลยมองว่าแม่มันเลยเป็นอะไรที่ยังไม่ประทับใจผมเท่าไหร่นะครับในกรณีถ้าคุณแบบขับเต็มที่รีดสมรรถนะเต็มแรงไปให้สุดทุกโค้งนะฮะแล้วก็ไปเบรกหนักที่ปลายโค้งทำซ้ำๆหลายๆรอบเนี่ยแน่นอนครับอาการที่เกิดขึ้นมาข้อแรกเลยนะฮะอาการคือเบรกเริ่มเฟดนะฮะแล้วก็เบรกเริ่มร้อนนะฮะแต่ยังไม่ถึงขนาดว่าเบรกไม่อยู่นะฮะแต่ระบบตัวซิสเต็มของคอมพิวเตอร์เนี่ยยังทำงานได้ดีก็แจ้งเตือนผมตั้งแต่4รอบแรกที่ผมทำวอร์มอัพแล้วน่าจะรอบที่4แหละนะฮะสัญญาณเตือนเนี่ยเตือนขึ้นมาเลยดังตุ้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 งขึ้นมาเลยนะฮะพอสังเกตตอนเบรกเพื่อจะเซตกล้องที่จะไปรอบจับเวลาเนี่ยเห็นแล้วมันขึ้นภาษาอังกฤษมาเตือนแล้วนะครับว่าประมาณว่าเบรกนะฮะตอนนี้นะครับประสิทธิภาพสูงสุดในการเบรกเนี่ยเขาเรียกว่าลดลงนะฮะเนื่องจากนะครับความร้อนสะสมของจานเบรกแล้วก็ผ้าเบรกนะฮะเลยต้องการให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าวอร์มเขาเรียกว่าแบบคูลดาวน์หน่อยอะไรประมาณนี้ครับช้าลงนิดนึงนะฮะนี่แหละฮะคือเห็นได้ชัดเลยว่าเจ้ารถไฟฟ้าเนี่ยน้ำหนักตัวมันเยอะครับนะฮะยิ่งเป็นรุ่น2มอเตอร์นะฮะจริงๆแล้วแบตเท่ากันเนี่ย80 กิโลวัตต์อาวเนี่ยเอาตรงๆมันก็คือยังไงก็ตามเนี่ยมันก็มีน้ำหนักตัวเยอะฮะพอน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยโหลดภาระมันเยอะแน่นอนนะฮะคุณที่จะเบรกเพื่อลดความเร็วลงกระทันหันเนี่ยมันซ้ำๆซากๆปุ๊บเนี่ยโหมันก็จะเกิดความร้อนสะสมทำให้เกิดภาวะนี้เองก็คือเบรกเฟดนั่นเองนะฮะรอดยากครับทั้งที่หลายๆคันเนี่ยที่เป็นรถ High Performance ก็ยังรอดยากอย่าง Tesla นะครับตัวโมเดล3 Performance ผมก็เทสก็จะมีอาการลักษณะที่ใกล้เคียงกันแต่เบรกอาจจะทนกว่านี้อีกเล็กน้อยนะฮะแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยตัว G6 เนี่ยก็ยังไม่รอดนะก็นี่แหละครับพูดมาซะยืดยาวก็คือบั่นทอนในเรื่องของช็อคอัพนะครับสปริงที่เซตมานะครับจริงๆมันน่าจะเซตมาโดยเฉพาะสำหรับรุ่น performance นะแล้วก็รวมไปถึงเบรกอย่างน้อยนะครับก็อยากได้จานเบรกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมีเจาะรูระบายความร้อนมีครีบระบายความร้อนที่กว้างขึ้นนะฮะเพื่อเป็นการที่จะระบายนะครับความร้อนออกจากจานเบรกและผ้าเบรกให้เร็วที่สุดนะฮะเพื่อที่จะทำให้เบรกเนี่ยเฟดช้าที่สุดนะประมาณนั้นก็เลยเลทดาวไปโอเคผมขอขึ้นมานะครับจับมาเจอกับนะครับเรียกว่ารถ C SUV Premium ไฟฟ้า2มอเตอร์สมรรถนะสูงนะครับของประเทศจีนด้วยกันณวันนี้ผมมีขึ้นสแตทนะบัลลังก์ของ MSP Battle นั้นก็คือ MG IM6 Performance All Wheel Drive คันเก่งของเรานี่เองขออัญเชิญขึ้นมาครับขอมาเทียบกันหน่อยนะครับว่านะครับรุ่น Performance ของทั้ง2แบรนด์เนี่ยเมื่อมาเจอกันที่สนาม MSP แล้วใครจะเหนือกว่ากันจริงอยู่ครับทั้งที่ว่าการมาเทียบกับตัว IM6 Performance เนี่ยดูแล้วจะไม่ค่อยแฟร์กับ G6 All Wheel Drive Performance สักเท่าไหร่เพราะแรงม้าเนี่ยต่างกันเกือบ2เท่าเลยนะฮะแต่ว่าไม่ได้ครับในเมื่อเป็น Performance เหมือนกันทั้งคู่ถึงแม้ค่าตัวจะถูกกว่านะฮะเมื่อเป็น Performance ผมขอจับตารางขึ้นมาเลยแล้วกันปรากฏว่าครับมันก็ชัดเจนครับว่า IM6 นะครับเหนือกว่าชัดเจนทั้งสนามสั้นและยาวนะฮะสังเกตได้เลยครับเวลาสนามสั้นนะครับ IM6 Performance กินไปด้วยเวลา 36.72 ครับเทียบกับ G6 All Wheel Drive Performance นะครับต่างกันถึงนะครับเกือบ1วินาทีนะฮะก็เรียกว่าต่างกันชัดเจนอันดับที่46กับ58นะฮะแล้วส่วนลองลูปนะ IM6 Performance นะครับก็กินไปด้วยเวลา 53.97 ครับถือว่าเวลาค่อนข้างดีมากเลยนะฮะแต่พอมาเทียบกับ G6 นะครับโอ้โหเรียกว่าห่างกันนะครับประมาณ1วินิดๆเลยนะฮะก็เลยล่นไปถึงอันดับที่84ครับด้วยเวลา 55.34 ครับเห็นเวลาแบบนี้ทุกคนอย่าตกใจนะฮะว่าโอ้โหวิ่งกันได้ดีแรงม้าเยอะ
ขับกันว่าดีแล้วขนาดนี้ผมยังชมว่าดีเนี่ยทำไมอันดับทั้ง2คันนี้อยู่ที่อันดับที่40กว่า50กว่าหรือ80กว่าด้วยซ้ำผมบอกเลยนะบนตาราง Fox Drive นะครับที่ขับที่สนาม MSP ที่นี่ฮะไม่ธรรมดาทั้งนั้นนะครับแล้วมีทั้งหมดเนี่ยกว่า139คันแล้วนะฮะบอกเลยว่าแล้วแต่ละคันที่เร็วกว่านี้นะฮะที่ขึ้นไปจนถึงอันดับที่ท็อป10จนถึงอันดับที่40ต้นๆเนี่ยรถแรงรถ High Performance รถซุปเปอร์คาร์ทั้งนั้นนะครับอันนี้เลยถึงบอกว่ามันเอามารวมกันก็อย่าเพิ่งคิดว่าทำไมอันดับมันไม่ค่อยดีนะฮะเพราะว่าแต่ละคันนี่หินทั้งนั้นเนี่ยไม่ธรรมดาโอเคครับก็ต้องเรียกว่าแบบนี้และเอาไว้นะครับมี 4 SUV ไฟฟ้าที่จะมีเอาเข้ามาเทสกันอีกนะอีกหลายคันหลายแบรนด์เนี่ยเดี๋ยวผมมาจับนะครับแยกตารางให้ดูแบบนี้ว่าใครจะเป็นนะครับที่1นะครับในการดวลกันที่สนามแห่งนี้นะฮะตอนนี้ IM6 ครองไปนะครับแล้วมาต่อกันด้วยนะครับตารางรวมนะฮะว่าเมื่อเทียบกับนะครับ The World of Fox Drive นะครับว่าเจ้า G6 All-Wheel Drive Performance นะครับอยู่อันดับที่เท่าไหร่ในสนามสั้นนะครับขึ้นตารางมาเลยนะครับปึ๊บปรากฏว่านะครับคว้าอันดับที่58ไปครองเทียบเท่ากับ Tesla Model 3 Long Range นะครับในภาวะวันนั้นที่ขับเนี่ยแทร็กเปียกลื่นด้วยเพราะฝนตกนะฮะ โมเดล 3 บอกว่าฝากไว้ก่อนเถอะเพราะว่าแทร็กเปียกนะฮะก็ได้เวลาเท่ากันไปนะครับด้วยเวลา 37.18 ครับแหมเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยนะฮะเทียบเคียงนะครับกับโมเดล 3 ตัว Long Range นะฮะแล้วคุณดูสังเกตนะครับว่าเขานะครับยังเร็วกว่านะครับ BMW 330 EM Sport LCI ด้วยนะไม่ธรรมดานะ 330 EM Sport นี่ผมบอกเลยว่าเป็นรถนะครับสปอร์ตซีดานที่ขับสนุกและขับดีมากนะเร็วพอสมควรนะครับถ้าผมไม่ไปเขาเรียกว่าไปทำ power slide ในแต่ละโค้งหน้าเวลาน่าจะอาจจะเร็วกว่า G6 ก็ได้นะครับแล้วดูเลยครับเขาก็ยังเร็วกว่านะครับมินิ JCW Hatch 3 ดอนะตัวนั้นเล็กจี๊ดปาดเปรียวมากนะครับแล้วรวมไปถึง M2 LC IF 87ของผมด้วยนะวงเล็บนิดนึงหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมมันเร็วกว่า M2 วะ M2 ถ้าขับจริงๆตั้งใจแบบไม่ให้มีเขาเรียกว่า drift ไปแต่ละโค้งนะฮะมี oversteer เยอะขนาดทุกๆโค้งเนี่ยที่ผมเล่นเนี่ยผมว่ามันเร็วกว่านี้แน่นอนนะฮะแต่นี้ก็คือเอามันแหละเขาเรียกว่าเป็นเวลาเอามันนะฮะก็ยังถือว่าเอานะถือว่ายังไงก็ยังถือว่าเร็วกว่าละกันโอ้ธรรมดาที่ไหนนะครับ G6 ของเราถึงแม้ว่ายังไม่สุดในทุกด้านนะช่วงล่างยังไม่ได้เซตมาเพื่อแบบ performance จริงจังอ่ะแล้วรวมไปถึงเบรกนะฮะที่เฟดเร็วไปนิดหน่อยนะมันทำให้ผมไม่กล้าพุชหนักมากนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตารางสนามยาวกันบ้างครับลองดูว่าเจ้า X เผิง G6 All-Wheel Drive Performance นะครับคว้าอันดับที่เท่าไหร่ไปครองนะครับไล่ตารางขึ้นมาเลยครับปรากฏว่านะครับสามารถคว้าอันดับที่84ไปครองนะครับด้วยเวลา 55.34 ครับโอ้โหสุดจริงๆนะฮะโอ้ยเวลาแม่งแอบมีแปลกนิดนึงว่ะอันดับที่85นี่คือเจ้า D-Paul S07 นะ Long Range ซึ่งผมมองว่าคันนี้มันไม่น่าจะติดอันดับขึ้นมาได้ใกล้เคียงอย่างนี้เลยอ่ะเฮ้ยทำไมมันเร็วอยู่งงไงมันเลยโอ้วันนั้นอะไรเข้าสิงวะ ช้ากว่า G6 อยู่นิดหน่อยนะครับเพียงแค่ 0.05 วินาทีไม่เป็นไปได้เว้ยเฮ้ยโอ้โหแล้วดูดิฮะเจ้า G6 นะครับก็ยังเร็วกว่าโมเดล 3 นะครับ Review Drive รุ่นใหม่ด้วยนะครับรุ่นStandard เลยแหละรุ่นถูกสุดนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดาว่ะมันก็มีอะไรที่มันแปลกพิลึกดีนะฮะกับการทดสอบนะฮะที่ตัวเลขมันไม่โกหกอะฮะก็แปลว่า G6 เนี่ยก็ถือว่าวิ่งแล้วนะใช้ได้แล้วนะประมาณนี้นะครับถ้าผมจะเวอร์ดิกนะฮะก็เรียกว่าเงินที่คุณจ่ายแพงกว่ารุ่น Long Range Review Drive นะครับ 140,000 บาทนั้นเหมือนเป็นเงินที่คุณมาซื้อมอเตอร์เพิ่มอีก1ตัวนะครับที่ให้แรงม้าเพิ่มขึ้นรวมกันแล้วเนี่ยเป็น2เท่านะครับจาก287ม้านะครับบูสต์อัพมาเป็น486ม้าแรงบิดนะครับจาก440นะครับ Power Up มาเป็นถึง660ถ้าคุณคิดว่าเงิน140,000สร้างความเร้าใจความมันความเร็วให้คุณแบบนี้แล้วคุณพอใจก็จ่ายไปครับแต่สิ่งหนึ่งที่คุณนะครับจะเลือกไม่ได้นั่นก็คือสีนะฮะถูกบังคับให้เล่นสีดำอย่างเดียวนะฮะเจ้าตัวสี Black Knight เนี่ยนะฮะสีเดียวเท่านั้นบางคนอาจจะอยากได้สีบรอนซ์สวยๆหรือบางคนอยากจะได้สีนะครับสีม่วงใหม่สี Stellar Purple เนี่ยคุณก็อดเลือกไปอันนี้ก็จะเป็นดาวไซด์ของรุ่น Performance นะฮะหรือถ้าคุณชอบของดำอยู่แล้วก็อาจจะเข้าทางนะแต่สิ่งที่ผมเลสดาวไปนะฮะในรุ่น All-Wheel Drive Performance เนี่ยก็คือในเรื่องที่ผมอธิบายไปข้างต้นก็คือ Shock Up และ Spring เนี่ยยังใช้ค่า K ความหนืดของ Shock Up เซตเหมือนเดิมมันมีผลเสียอะไรชัดๆเลยนะฮะตอนที่ขับเร็ว High Performance แบบนี้ผมก็จะรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันน่าจะแบบ
ไปสู่ลิมิตมากกว่านี้ได้สร้างความมั่นใจมากกว่านี้ได้นะฮะแต่ตัวมันจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นพฤติกรรมอะไรที่แย่เลยฮะแต่ผมเชื่อว่าถ้าช่วงล่างมันนะฮะโหลดเตี้ยกว่านี้นิดนึงมีความแข็งของสปริงที่มากขึ้นความหนืดของช็อคอัพที่สร้างนะครับกริปที่เยอะกว่านี้นะฮะอาการโค้งตัวลดลงกว่านี้มันน่าจะทำให้ผมสามารถที่จะพุชมันได้หนักมากขึ้นและไปได้เร็วกว่านะครับและยิ่งช่วงล่างสร้างความมั่นใจไม่พอโดยเฉพาะอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ดาวไซด์เลยก็คือเบรกนะฮะถ้าเบรกมันเนี่ยเขาเรียกว่าเฟดช้ากว่านี้ทนกว่านี้รองรับการขับในสนามวนซ้ำๆเบรกหนักๆไปเบรกเลทได้มากกว่านี้มันจะเหมาะสมกับคำว่าเป็นรถ performance จริงๆเพราะเจ้าคันนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วผมอยากจะตั้งชื่อใหม่ว่ามันคือ G6 Speed น่าจะเหมาะกว่าเพราะว่ามันเร็วกว่าชัดเจนมันแรงกว่าชัดเจนนะฮะแต่คำว่า performance เนี่ยมันน่าจะดีมากกว่าเรื่องที่ว่ามอบประสบการณ์ความเร็วความแรงให้อย่างเดียวมันน่าจะต้องเกาะถนนมากกว่านะครับเบรกก็มีสมรรถนะมีประสิทธิภาพสูงกว่าเป็นเงาตามตัวด้วยดังนั้นเนี่ยเลดดาว2เรื่องคือช่วงล่างและเบรกนะฮะส่วนช่วงล่างเนี่ยผมบอกว่าในภาวะการใช้งานปกติมีปัญหาเลยไหมก็โดยรวมโดยปกติถ้าเป็นถนนลาดยางนะฮะเกรดดีๆบนทางด่วนหรือคุณขับยาวๆไปต่างจังหวัดถนนที่สมูทและวงเล็บว่าลาดยางนะผมบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่ได้มีอะไรผิดปกติขับได้ดีใกล้เคียงคาแรคเตอร์กับตัว long range rear wheel drive ซึ่งผมมองว่าเป็น base setup มากกว่านะฮะดีพอกันแต่ปรากฏว่าพอมาขับขี่บนถนนแบบลักษณะที่เป็นถนนคอนกรีตนะครับเป็นบ้างๆนะฮะหรืออาจจะมีความรอนขึ้นที่ไม่เท่ากันไม่ได้สมูทมากเนี่ยโดยเฉพาะมีคอสะพานหรืออะไรเงี้ยคุณก็จะรับรู้ถึงอาการที่ตัวรถเนี่ยมีอาการยุบแล้วก็คลายตัวนะครับบัมป์รีบาวที่ค่อนข้างมีอาการที่ชัดเจนมากกว่าตัว long range rear wheel drive ซึ่งผมชมไปเลยนะฮะว่าผมขับทดสอบบนเส้นเดียวกันนะศรีนครินทร์เนี่ยแหละเส้นศรีนครินทร์จากพัฒนาการไปซีคอนสแควร์เนี่ยแหละเส้นนี้ผมลูดไปทั้ง2คันเนี่ยปรากฏว่านะครับตัว long range rear wheel drive สามารถเก็บอาการของถนนที่เป็น bumpy road เนี่ยได้ดีกว่าอาการโครงยุบยืดขึ้นลงจนน่ารำคาญเนี่ยมีอาการที่น้อยกว่าชัดเจนผมยังรู้สึกเลยว่าโหเขาเซ็ตช่วงล่างมาดีจังเลยไม่จำเป็นต้องพึ่ง air suspension เลยตอนแรกยังพูดแบบนี้เลยแต่พอมาเป็นตัว all-wheel drive performance ปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยทำไมจู่ๆมันมีอาการที่ยุบคืนยุบเด้งอะไรอย่างเงี้ยมีอาการค่อนข้างที่ชัดมากกว่าตอนขับในคันเดียวกันถนนแบบเดียวกันนะฮะความเร็วไปก็ไม่ได้ขับเร็วอยู่แล้วเหมือนกันเนี่ยปรากฏว่าอาการมันต่างกันก็จะมีอาการขึ้นลงตรงนี้มากกว่าผมเลยวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะฮะว่าน่าจะเป็นผลมาจากน้ำหนักตัวที่มากกว่าประมาณ100 กว่าโลนะฮะคันนี้มัน 2.2 ตันถ้าเทียบกับ long range rear wheel drive มัน 2.1 ตันนะฮะแต่เป็นการเซตอัพช่วงล่างนะครับช็อคอัพความหนืดของช็อคอัพและสปริงเท่ากันหน้ายางเท่ากันหมดนะฮะทุกอย่างปัจจัยทุกอย่างมันเหมือนกันหมดดังนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าต้องโทษเรื่องน้ำหนักนะฮะแล้วก็แปลว่าจริงๆแล้วควรจะมีนะครับช็อคอัพและสปริงที่เซตอัพมาลงตัวที่เหมาะกับเขานะครับเทเลเมดให้เหมาะกับตัว performance มากกว่านี้ที่มีน้ำหนักตัวมากกว่า100 กิโลนั่นเองนะตรงนี้ผมเลยพอเข้าใจว่าทำไมราคามันถึงแพงกว่าแค่เล็กน้อยเท่านั้นแค่140,000เองเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าจะเป็นรุ่น performance all wheel drive เนี่ยถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยมันนักจะกระโดดขึ้นมาอีกพอสมควรอย่างน้อยก็ต้องมี200,000 กว่าถึง 300,000 อันนี้ผมก็เลยงงว่าเฮ้ยทำไมส่วนต่างของรุ่น performance กับรุ่น long range เนี่ยแตกต่างกันน้อยมากตรงนี้ผมเลยถึงบางอ้อนะฮะก็เลยเขาไม่ได้เซตอัพมาโดยตรงเท่านั้นเองตรงนี้เลยเลทดาวไปนะก็ถือว่าเป็นรถที่ขับดีเทคโนโลยียอดเยี่ยมนะครับระบบ ADAS นะครับระบบ Autonomous Driving เนี่ยโดดเด่นมาก Lane Change เปลี่ยนเองได้อย่างยอดเยี่ยมระบบนะครับ Follow Traffic นะเรียกว่า All Speed Adaptive Cruise Control เนี่ยคุณจะจอดติดไฟแดงคุณขับในภาวะรถติดคุณเปิดระบบนี้ไปเลยนะครับตอนเวลาเขาจอดรถข้างหน้าจอดเราจอดนะฮะตอนเวลารถคันหน้าไปถึงแม้จะทิ้งเวลาห่างกันถึง2 นาที3 นาทีคุณไม่จำเป็นต้องกดคันเร่งอีกทีเพื่อรีซูมเลยรถมันก็เคลื่อนตัวได้เองโหอันนี้คือฉลาดและถูกใจมากเหมาะมากครับสำหรับคนที่ต้องขับรถในทุกๆวันแล้วเจอภาวะรถติดนะฮะซึ่งระบบนี้ก็อยู่ในตัวรุ่น long range เหมือนกันผมเลยมองว่าถ้าเปรียบเทียบว่าความคุ้มค่าในการซื้อแล้วเนี่ยเล่นรุ่น long range ก็พอเพราะทุกสิ่งอย่างที่คุณจ่ายไปเนี่ยถูกกว่า 140,000 บาทเนี่ยแค่1.3 ล้านเนี่ยคุณได้เทคโนโลยีเท่ากับตัว all wheel drive หมดทุกอย่างยกเว้นแค่เรื่องความแรงและความเร็วเท่านั้นเองและแถมขับได้เนียนกว่าด้วยเพราะทุกอย่างมันลงตัวกว่านะครับด้วยการเซตช่วงล่างนะครับแล้วก็สปริงที่เหมาะสมกับตัวของเขาที่น้ำหนักตัวน้อยกว่า100 กิโลซึ่งอาการเนี่ยเรียกได้เลยว่าขับแล้วดีเนียนจริงๆอ่ะแต่สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ all wheel drive performance ซึ่งเซตมาแล้วดีในเรื่องความเร็วแต่ยังไม่เพอร์เฟกต์สักทุกเรื่องไม่ก็ถูกใจผม 100% ผมให้ไปครับเท่ากันเลยครับ4 ดาวครึ่งครับจาก Fox Drive